พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ว่าจะถูกทนายนิด้าฟ้องแม่เขาใหญ่ทานอะไรเหรอครับนั่งก่อนได้จ้า
อยู่ในออฟฟิศเดี๋ยวต้องออกไปหาลูกค้า ย้ำอย่างเงี้ยคุณไม่ได้จะอยู่กัน มาร้านตัดเปล่าครับ